สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง DIY BAY CAY ค่ะนี่คือพื้นที่ข้างบ้านของเราที่เราได้ลงต้นสนฉัตรเอาไว้2ต้นตั้งแต่4ปีที่แล้วตั้งใจว่าจะเอาไว้นั่งดูชิลๆในช่วงหน้าหนาวตอนที่เราบันทึกคลิปนี้อยู่ในช่วงหน้าร้อนเดือนพฤษภาคม 2568 และในหน้าร้อนก็จะเต็มไปด้วยหญ้าตายและดินที่แตกระแหงส่วนหน้าฝนก็จะเต็มไปด้วยหญ้าที่รกปกคลุมสูงซึ่งยากในการตัดและดูแลวันนี้เราเลยตัดสินใจจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเซนการ์เด้นที่สวยและผ่อนคลายด้วยหินเกล็ดธรรมดาค่ะด้วย3ขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้รับรองว่าเพื่อนๆสามารถทำเองได้แน่นอนค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยสเต็ป 1 เคลียร์พื้นที่เราเริ่มต้นโดยการใช้จอบถางหญ้าและวัชพืชเคลียร์ทุกอย่างออกให้เหลือพื้นที่โล่งๆเพื่อเตรียมปูหินเกล็ดในกรณีที่จำเป็นต้องปรับพื้นดินควรทำให้เรียบร้อยก่อนในขั้นตอนนี้สเต็ป 2 วางโครงสร้างเซนเราต้องการที่จะไฮไลท์ต้นสนฉัตร2ต้นนี้ที่เราปลูกเอาไว้โดยการทำสวนหินเกล็ดและในอินสโปโฟโต้ของเราอยากได้ร็อกการ์เด้นแบบสวนญี่ปุ่นทำให้มูดบอร์ดของเราจึงออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นี่คือรายละเอียดและสิ่งที่ต้องทำส่วนของเรามีพื้นที่7 x 7 เมตรเราต้องการสร้างหินเทียมเพื่อตกแต่ง3ก้อนและต้องการทำน้ำพุเล็กๆเพื่อเพิ่มบรรยากาศอีก1ชุดไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำออกมาให้เหมือนกับอินสโปโฟโต้ของเราหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเราจำเป็นที่จะต้องไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะสเต็ป 3 ปูหินเกล็ดเราใช้ผ้าจิโอเท็กซ์ไทล์ในการคลุมพื้นดินเพื่อป้องกันการเติบโตของวัชพืชในอนาคตผ้าจิโอเท็กซ์ไทล์คือแผ่นใยสังเคราะห์ที่มีคุณสมบัติน้ำซึมผ่านได้และมีความทนทานสูงมักใช้ในงานด้านโยธาสิ่งแวดล้อมและการเกษตรปัจจุบันเป็นที่นิยมมากในการนำมาจัดสวนวัสดุมักจะเป็นโพลีโพรพิลีนหรือโพลีเอสเตอร์แต่บางครั้งก็อาจจะมีใช้วัสดุอื่นแทนเช่นโพลีเอทิลีนและโพลิไมด์ผ้าจิโอเท็กซ์ไทล์นี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะหรือสามารถสั่งทางออนไลน์ก็ได้เช่นกันค่ะเมื่อได้ขนาดพื้นที่ตามที่ต้องการแล้วเราทำการตัดโดยใช้กรรไกรตัดผ้าธรรมดาเพื่อนำผ้าส่วนที่เหลือไปคลุมพื้นที่อื่นต่อไปหลังจากนั้นใช้หมุดยึดผ้าคลุมวัชพืชตอกลงไปพร้อมกับเหล็กเสียบตัวยูแต่เพราะดินของเราแข็งมากเราเลยใช้ตะปู3 นิ้วที่มีอยู่แล้วยึดลงไปแทน
พื้นที่ที่ได้คลุมผ้า Geotextile แล้วก่อนการปูหินเกล็ด เราได้เหลือพื้นที่ตรงโคนต้นไม้ไว้ขนาด1 เมตรคูณ 1 เมตรเพื่อเอาไว้ใส่ปุ๋ย และพื้นที่ด้านข้างโรงรถส่วนนี้ เราจะปลูกดอกไม้และต้นไม้เลื้อยเพื่อให้บังในส่วนของโรงจอดรถต่อไปหินเกล็ดที่เราสั่งมาถึงแล้วค่ะ เราใช้หินเกล็ดจำนวน1คิว900 บาทสำหรับพื้นที่7 เมตรคูณ 7 เมตร ราคาหินเกล็ดขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่อาศัย แต่คิดว่าคงไม่หนีจากราคานี้มากเท่าไหร่ เราเริ่มต้นด้วยการโรยหินเกล็ดไปที่ส่วนขอบของชายผ้าก่อน เพื่อไม่ให้ผ้ามีการขยับตัว ถึงแม้ว่าจะได้ทำการตอกขูดยึดผ้าลงไปแล้วก็ตามจากนั้นก็ทำการเกลี่ยหินจนทั่วพื้นที่ค่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการทำงานวันนี้ เราลองมาดูกันค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำงานในสัปดาห์นี้คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาทำการตกแต่งส่วนหินเกล็ดของเรากันค่ะเรามาดูกันสิว่าเราจะสามารถทำให้เหมือน Inspo Photo ที่เราต้องการได้หรือเปล่าให้เพื่อนๆช่วยเชียร์ด้วยนะคะแล้วมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ